สวัสดีค่ะวันนี้เราจะมาเจาะลึกภาพวาดภาพหนึ่งที่หลายคนน่าจะคุ้นเคยกันดีนะคะภาพที่เต็มไปด้วยชีวิตชีวาแสงสีสวยงามมาก Bal du Moulin de la Galette ค่ะของเปียร์ Auguste Renoir ครับผม Bal du Moulin de la Galette ปี 1876 ค่ะข้อมูลที่เราจะคุยกันวันนี้ก็มาจากบทวิเคราะห์ต่างๆเกี่ยวกับภาพนี้นะคะอยากจะชวนคุยว่าทำไมภาพนี้ถึงสำคัญนักถึงเป็นเหมือนสัญลักษณ์ของยุค Impressionism เลยครับภาพนี้มันเหมือนจับจิตวิญญาณของยุคนั้นไว้เลยนะฮะเรนัววาดตอนอายุประมาณ 35คือจากเดิมที่เป็นช่างวาดลายเครื่องปั้นเขาก็กลายมาเป็นคนสำคัญในกลุ่ม Impressionist ที่แบบว่าอยากจะนำเสนออะไรใหม่ๆให้วงการศิลปะครับซึ่งช่วงเวลาที่วาดก็น่าสนใจมากนะคะ1876นี่คือปารีสเพิ่งจะฟื้นตัวได้ไม่นานเลยใช่ไหมคะหลังจากสงครามฝรั่งเศสรัสเซียแล้วก็มีปารีสคอมมิวนิกใช่ครับเป็นประเด็นสำคัญเลยปารีสกำลังอยู่ในช่วงที่เรียกว่า Belle Époque จุดเริ่มต้นยุคสวยงามคือบ้านเมืองกำลังฟื้นตัวเศรษฐกิจเริ่มดีขึ้นชนชั้นกลางก็เติบโตอ๋อค่ะแล้วก็มีสถานบันเทิงกลางแจ้งแบบในภาพเนี่ยผุดขึ้นมาเยอะเลยค่ะภาพนี้เลยอาจจะมองได้ว่าเป็นการเฉลิมฉลองชีวิตชีวาที่กลับมาแต่ก็น่าคิดนะครับบางทีมันอาจจะเป็นการแสดงออกถึงความโหยหาความสุขเพื่อกลบเกลื่อนความเจ็บปวดที่เพิ่งผ่านมาก็ได้อืมคือมองแวบแรกเนี่ยดูสนุกสนานร่าเริงไปหมดเลยนะคะแต่พอสังเกตดีๆบางคนแววตาก็ดูเหมือนเม่อๆหรือบางคู่ก็เหมือนคุยกันจริงจังมันซับซ้อนกว่าแค่ภาพงานรื่นเริงทั่วไปไหมคะข้อสังเกตดีมากครับนี่แหละครับเสน่ห์ของ Impressionism คือการจับเสี้ยวขณะของชีวิตจริงซึ่งมันไม่ได้มีแค่อารมณ์เดียวเรนัวไม่ได้วาดภาพอุดมคติเพอร์เฟกต์แต่เป็นภาพชีวิตประจำวันของผู้คนที่มงมาดแถวนั้นเลยค่ะย่านศิลปินคนทำงานใช่ครับก็มีทั้งความสุขความผ่อนคลายหรืออาจจะมีกังวลปนๆอยู่บ้างจริงๆครับและถ้าพูดถึงเทคนิคแบบ Impressionism ที่เด่นๆในภาพนี้เลยที่ทำให้ภาพมันดูมีชีวิตชีวามากขนาดนี้คืออะไรคะชัดเจนที่สุดเลยนะครับคือการเล่นกับแสงงโดยเฉพาะแสงที่ลอดผ่านใบไม้ลงมาที่เรียกว่า dapple light อ๋อที่เป็นจุดๆพร่าๆทั่วภาพใช่ไหมคะใช่ครับมันทำให้รู้สึกเหมือนแสงกำลังเต้นระบำเลยสร้างความเคลื่อนไหวไปทั่วทั้งภาพเลยแล้วก็การใช้ฝีแปรงที่ฉับไวไม่ได้เกลี่ยสีให้เรียบเนียนแต่เหมือนตวัดป้ายทิ้งรอยไว้ให้ความรู้สึกมีพลังครับผมเรื่องสีก็เหมือนกันนะคะโดดเด่นมากใช้สีสดใสฟ้าม่วงชมพูเหลืองแบบว่าเหมือนเขาเลิกใช้สีดำไปเลยหรือเปล่าคะโดยเฉพาะในส่วนเงาถูกต้องเลยครับข้อสังเกตดีมากเงาในภาพนี้เต็มไปด้วยสีสันเลยโดยเฉพาะสีน้ำเงินสีม่วงซึ่งมันทำให้ภาพโดยรวมดูสว่างไม่หม่นเหมือนภาพยุคก่อนๆค่ะแล้วก็เทคนิคที่เรียกว่า optical mixing คือการวางสีสดๆหรือสีคู่ตรงข้ามไว้ใกล้ๆกันให้สายตาเราเนี่ยผสมสีเหล่าเองในสมองอ๋อมันก็เลยยิ่งทำให้เกิดความรู้สึกมีชีวิตชีวาสั่นไหวเหมือนบรรยากาศจริงๆตอนนั้นเลยครับการจัดองค์ประกอบภาพก็น่าทึ่งนะคะคนเยอะมากแต่กลับไม่รู้สึกอึดอัดวุ่นวายเลยใช่ครับเรนัวจัดวันเก่งมากคือเขาแบ่งโซนเหมือนมีโซนด้านหลังที่คนเต้นรำกันดูเคลื่อนไหวเยอะๆกับโซนด้านหน้าที่คนนั่งพักผ่อนพูดคุยกันทำให้ภาพมีทั้งจุดที่แบบว่าดึงดูดสายตาให้เคลื่อนไหวตามแล้วก็มีจุดพักสายตาด้วยสร้างมิติความลึกได้ดีด้วยนะคะคนที่อยู่ไกลๆก็จะดูเบลอๆหน่อยครับทำให้เรารู้สึกเหมือนกำลังยืนมองเข้าไปในเหตุการณ์นั้นจริงๆทีนี้นอกจากความงามทางศิลปะแล้วภาพนี้มันสะท้อนสังคมปารีสยุคนั้นยังไงบ้างคะเห็นว่ามีการรวมตัวของคนหลายชนชั้นด้วยประเด็นนี้น่าสนใจมากครับคือการที่คนจากหลากหลายพื้นเพเลยนะทั้งชนชั้นแรงงานศิลปินหรือชนชั้นกลางที่กำลังก่อตัวขึ้นมาสังสรรค์กันในพื้นที่สาธารณะแบบนี้ได้มันสะท้อนความเปลี่ยนแปลงทางสังคมความทันสมัยของปารีสยุคนั้นเลยค่ะการแต่งกายที่หลากหลายในภาพก็บ่งบอกถึงแฟชั่นบรรทัดฐานที่เปลี่ยนไปและที่สำคัญมากๆคือบทบาทของผู้หญิงนะครับที่เราเห็นในภาพเนี่ยคือออกมาอยู่ในที่สาธารณะได้อิสระมากขึ้นมีปฏิสัมพันธ์กับผู้ชายได้เปิดเผยกว่าเดิมมากต่างจากยุคก่อนๆใช่ครับต่างจากยุคก่อนหน้าอย่างชัดเจน
แสดงว่าภาพนี้ไม่ใช่แค่บันทึกความงามความสุขอย่างเดียว แต่เป็นเหมือนเอกสารทางประวัติศาสตร์สังคมวัฒนธรรมชิ้นหนึ่งเลยนะคะเนี่ย แน่นอนครับ มันคือการเฉลิมฉลองชีวิตประจำวัน ความสุขชั่วขณะ และความงามที่หาได้ในสิ่งรอบตัวเรา ซึ่งนี่คือแก่นแท้ของปรัชญา Impressionism เลย อืม ภาพนี้จึงไม่ได้ยิ่งใหญ่เพราะหัวข้อที่หรูหราอลังการ แต่เพราะมันยกระดับฉากชีวิตธรรมดานี่แหละ ให้กลายเป็นศิลปะที่น่าจดจำ มันจับภาพความหวัง ความมีชีวิตชีวาของผู้คนในยุคที่กำลังเปลี่ยนแปลงไปนะครับ สรุปได้ว่าบนที่มูแลงเดลาแกลเลตก็คือการกลั่นเอาหัวใจของปารีสยุค Impressionism ออกมาเลยนะคะ ทั้งแสง สีบรรยากาศ แล้วก็ชีวิตของคนธรรมดาที่กำลังมองหาความสุขสนุกสนานท่ามกลางความเปลี่ยนแปลงต่างๆ รอบตัว ครับผม ซึ่งมันก็ชวนให้เราคิดต่อนะครับว่า การที่เรนัวเลือกที่จะโฟกัสไปที่ความสุขสบายๆง่ายๆแบบนี้ในช่วงเวลาที่สังคมกำลังปรับตัวอย่างมากเนี่ยมันอาจจะบอกอะไรเราเกี่ยวกับการค้นหาหรือการเห็นคุณค่าของความสุขเล็กๆน้อยๆในชีวิตประจำวัน แม้ในยามที่โลกภายนอกอาจจะดูวุ่นวายไม่แน่นอน ก็เหมือนกับที่เราอาจจะกำลังเผชิญอยู่ในยุคปัจจุบันนี้ก็ได้นะครับ เป็นประเด็นที่น่าคิดมากเลยค่ะ